สวัสดีครับนี่คือรายการ All Cut Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เรากลับมาพบกันประจำทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ All Cut Story ซีซั่น2นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่ 97 โกงกรรมถ้าเราคิดอยากจะได้อย่างเดียวรับรองเลยว่าอยู่ได้ไม่นานเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับผมเลยนะครับแต่อยู่ๆมันก็วิ่งเข้ามาเกี่ยวซะงั้นคือผมไม่เคยหาเรื่องผีเข้าใส่ทวนและเข้ามาพัวพันอยู่แล้วแต่อยู่ๆมันก็วิ่งเข้ามาหาของมันเองอย่างที่มีคนพูดไปว่าวงการเนี่ยเข้ามาแล้วมันออกยากเรื่องที่จะเล่าต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อาจารย์กับผมไม่อยากจะเข้าไปมีส่วนยุ่งเกี่ยวหรือพัวพันเรื่องแบบนี้อย่างที่สุดเรื่องหนึ่งคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแท้งเรื่องหนึ่งละแล้วก็เกี่ยวกับการรับขันของพวกคนที่เขาเล่นของทำของกันนั่นแหละครับอาจารย์บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เจ้าตัวเขาสมัครใจทำและก็สมัครใจยอมรับด้วยตัวของเขาเองก็อย่างที่เขาว่าไม่อยากได้สิ่งไหนจะได้สิ่งนั้นคือมันก็จะมีเรื่องราวในลักษณะแบบเนี้ยวนเวียนเข้ามาหาอยู่บ่อยๆแต่ว่าสำหรับเคสเนี่ยมันต่างออกไปมันเริ่มต้นด้วยตอนที่กลับจากงานที่ขอนแก่นผมเห็นพี่ลีซึ่งเป็นคนขับรถส่งของแบบพี่นัทนั่นแหละที่ทำงานกันมาได้สัก 3-4 เดือนแล้วนั่งปรึกษาอะไรกับพี่นัทอยู่นาน2 นานเลยและดูเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องเครียดด้วยเพราะผมเห็นสีหน้าของพี่ลีแล้วไม่ดีมาตั้งแต่ตอนเช้าขากลับมาแล้วนะและตอนที่ผมกำลังจะขับรถจากบริษัทพี่นัทก็วิ่งมาหาผมเลยและถามผมว่าขอเวลาสัก10 นาทีหน่อยได้ไหมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยพี่นัทก็เลยพาผมมานั่งที่ร้านกาแฟใต้ตึกนั่นแหละพร้อมกับพาพี่ลีมาด้วยมาขอความช่วยเหลือและก็ปรึกษาว่าพี่เขาควรจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้คือเรื่องนี้มันต้องย้อนไปหลายปีที่ผ่านมาก่อนนะครับเป็นการตั้งต้นคือพี่ลีเขาเป็นคนพิจิตรอาชีพดั้งเดิมเขาคือเขาขับรถเมล์จากพิจิตรไปตามจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงหรืออำเภอใกล้ๆก็แล้วแต่ว่านายจ้างเขาจะให้ขับไปไหนและในตอนนั้นนะครับพี่ลีเขาก็มีภรรยา1 คนชื่อว่าพี่โออยู่ด้วยกันประมาณปีหรือว่า2 ปีกว่านั่นแหละพอมีลูกคนแรกก็เลิกกันแล้วพี่ลีก็เข้ามาหางานทำในกรุงเทพคือมาขับรถตู้แถวรอบเมืองนี่แหละที่วิ่งเข้าในเมืองแล้วก็ได้ภรรยา1 คนเป็นภรรยาใหม่ชื่อพี่เจนอยู่ด้วยกัน2 ปีกว่ากับ3 ปีก็มีเรื่องโชคร้ายฟองสบู่แตกและโรงงานสิ่งทอที่พี่เจนทำงานอยู่ก็มีเหตุอันต้องปิดกิจการต้องลอยแผ่พนักงานเป็นพันคนเลยแต่ที่มันโชคร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าพี่เจนเธอท้องอ่อนๆ3 เดือนกว่าแล้วทั้งสองก็เลยคิดอะไรสั้นๆโง่ๆคือคิดว่าถ้าปล่อยเด็กเอาไว้ทั้งคู่ตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่และถ้ามีเด็กอีกคนหนึ่งจะยิ่งลำบากมากกว่าเดิมแค่ไหนก็เลยตัดสินใจตกลงไปทำแท้งตอนแรกกินยาขับแต่เด็กไม่ออกก็เลยไปหาหมอเถื่อนทำแท้งเลยให้มันจบไปแต่ว่ามันไม่จบแค่นี้สิครับหลังจากที่พี่เจนทำแท้งไปได้2 อาทิตย์รถตู้คันที่พี่ลีขับอยู่โดนรถคอนเทนเนอร์วิ่งเข้ามาชนท้ายกันแบบดื้อๆเลยกลางทางด่วนผู้โดยสารเจ็บกันเพียบส่วนตัวพี่ลีหัวแตกเพราะหัวดันไปกระแทกกับพวงมาลัยและเศษกระจกก็แตกกราวลงมาบาดหน้าบาดตาแล้วก็บาดที่หัวเป็นแผลลึกพอสมควรเลยเลือดอาบอยู่เหมือนกันแต่รถตู้สิมันเสียหายหนักมากตำรวจบอกว่าพี่ลีเป็นฝ่ายผิดประกันไม่จ่ายเจ้าของรถก็เลยให้พี่ลีเป็นคนต้องรับผิดชอบเรื่องเงินเพียงคนเดียวทั้งค่าซ่อมรถตัวเองทั้งค่าซ่อมรถเขาที่นี่ทำให้เป็นหนี้ก้อนโตเข้าไปอีกคือพี่ลีบอกเลยว่าตอนนั้นมันมืด8 ด้านไปหมดเพราะว่าพี่ลีต้องเป็นคนที่ดิ้นรนหาเงินคนเดียวเพราะพี่เจนยังไม่แข็งแรงพอที่จะไปหางานทำและยิ่งวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนั้นด้วยแต่ว่าในความโชคร้ายมันก็มักจะมีโชคดีเข้ามาบ้างคือมีป้าคนที่พักอยู่ใกล้ๆกับพี่เจนนั่นแหละมาชวนพี่เจนให้ไปทำงานที่ห้องเย็นแถวมหาชัยให้พี่ลีไปช่วยขนปลาเข้าห้องเย็นส่วนพี่เจนให้ไปทำปลาในตลาดช่วยเขาขายของในตลาดแล้วเวลามันก็ผ่านไป 7-8 เดือนหรือว่าปีนึงนั่นแหละไม่แน่ใจทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดเรื่องขึ้นอีกจนได้คือพี่เจนอยู่ๆกำลังทำปลาขายของอยู่ก็หายใจไม่ออกแบบ
ขาดอากาศหายใจตายกันเลยถึงขั้นนั้นเลยต้องหามส่งโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่าพี่เจนน่าจะเป็นอาการของปอดอักเสบหรือเพราะระบบประสาทการรับกลิ่นมันเสื่อมเพราะสูดดมกลิ่นเหม็นเน่าอย่างเงี้ยเป็นระยะเวลานานๆทำให้สมองได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอแต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าพี่เจนท้องอีกแล้วเงินที่ต้องผ่อนชำระในเรื่องรถชนครั้งแรกยังเหลืออีกเยอะและพี่เจนก็จะมาแบบว่าไม่สามารถทำงานได้อีกก็เลยต้องจำใจทำแท้งอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำแท้งไปได้อาทิตย์หนึ่งจงว่าเป็นเรื่องร้ายหรือว่าเป็นเรื่องดีอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะพี่ลีได้งานเสริมทำแล้วคือการขับรถ2แถวที่เส้นทางเนี้ยเมื่อก่อนเคยมีผู้โดยสารเยอะมากและรถ2แถวก็เยอะด้วยพอเกิดวิกฤตฟองสบู่คนก็หายไปเยอะมากสายนี้ก็จะรับส่งแต่คนตอนดึกๆส่วนมากจะเป็นคนที่ขายของในตลาดหรือไม่ก็คนงานในห้องเย็นที่อยู่ด้านนอกพี่ลีมาขับช่วงเที่ยงคืนถึงตี 4เพราะว่าต้องไปทำงานที่ห้องเย็นต่ออีกหลังจากทำไปได้สัก 2-3 อาทิตย์ผมว่าพี่ลีโชคร้ายนะพี่ลีโดนปล้นและยังโดนลุมทำร้ายหนักมากคือต้องไปนอนหยอดน้ำกระต้มที่โรงพยาบาลกันเลยแล้วความหลอนมันก็เริ่มต้นที่จากจุดตรงนั้นมันมาตั้งแต่ตอนที่พี่เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลกันเลยคือตอนนั้นพี่ลีบอกว่าพี่เขาเพิ่งจะตื่นขึ้นมาตอนบ่ายโมงมันก็ยังแบบมึนๆอยู่นะก็น่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ยานั่นแหละพี่เขาก็ยังบอกว่าเห็นภาพมันแบบว่ามัวเบอร์แล้วก็รู้สึกหนักที่หน้าอกพี่ลีก็เลยพยายามเรียกสติแล้วก็หลับตาขยี้ตาแบบตั้งใจมองอีกครั้งมันกลายเป็นว่ามีเด็กทารกตัวเล็กๆผิวสีม่วงคล้ำเลยที่มือทั้งสองข้างมันมีกรงเล็บอันแหลมคมแล้วก็ยาวออกมาเป็นสีดำชัดเจนเลยดวงตาน้อยๆทั้งสองข้างมีแต่สีขาวไม่มีตาดำแล้วพี่ลีก็ต้องช็อกเพราะว่าเด็กคนนั้นอยู่ๆก็พุ่งเข้ามาอย่างไวฟันที่มันแหลมเปี้ยวเลยอยู่เต็มปากทารกคนนั้นมันพุ่งเข้ามาแบบเต็มๆแล้วพี่ลีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมันกลายเป็นว่าพี่เขาฟื้นขึ้นมาในห้องพักผู้ป่วยแบบสังเกตอาการมันเป็นห้องรวมที่มีผู้ป่วยที่มีอาการหนักๆนอนกันอยู่เต็มจากนั้นในวันที่2มันตอนกลางวันพี่เขาย้ายมาอยู่ห้องพักผู้ป่วยธรรมดาแล้วแต่ก็ยังเป็นห้องรวมอยู่ดีไม่เป็นตอนกลางวันนะครับพนักงานเข็นอาหารเข้ามาแจกจ่ายอาหารให้กับคนป่วยตามปกติพี่ลีบอกว่าตอนนั้นที่ตื่นขึ้นมามันก็ช่วงสายๆใกล้เที่ยงแล้วแหละพยาบาลที่เป็นคนนำตัวพี่ลีมาส่งคงจะลากม่านปิดเอาไว้ทุกด้านเลยคือพี่ลีเขาได้ยินแต่เสียงคนเข็นของเข้ามาก็เลยคิดว่าต้องเป็นรถส่งอาหารแน่ๆแหละก็เลยไม่ได้สนใจอะไรนอนลืมตาอยู่นอนเล่นอยู่บนเตียงนั่นแหละแล้วก็ได้ยินเสียงของคนจัดของแบบก็แก๊กอยู่ด้านนอกแล้วก็มีคนค่อยๆดึงผ้าม่านแล้วก็เปิดออกแต่พี่ลีนั้นเขาไม่เห็นว่าคนนั้นคือใครแต่ว่าผ้าม่านมันค่อยๆเลื่อนออกไปเองแล้วพี่ลีก็ได้เห็นตู้ส่งอาหารของโรงพยาบาลมันจอดอยู่ที่ด้านปลายเท้าของพี่ลีและมันก็มีโต๊ะอาหารสำหรับคนป่วยที่มันเป็นแบบปรับระดับได้จากนั้นมันก็มีเสียงเปิดของช่องด้านล่างของรถเข็นส่งอาหารดังขึ้นพร้อมๆกับช่องตรงนั้นมันค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆโดยที่ไม่มีใครเปิดจากนั้นมันก็มีเลือดเน่าๆสีดำค่อยๆไหลออกมาก่อนยิ่งมันเปิดกว้างขึ้นเท่าไหร่มันก็มีชิ้นเนื้อไหลออกมากองอยู่กับเลือดเน่าๆที่หยดลงมาที่พื้นพี่ลีบอกว่าพอดูดีๆแล้วนะมันไม่ใช่ชิ้นเนื้อนะแต่มันเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ตัวน้อยๆมันคือซากทารกเด็กที่ถูกทำแท้งนั่นเองมันค่อยๆไหลออกมาพร้อมๆกับเลือดจากนั้นมันก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรขยับอยู่ข้างในแล้วเจ้าสิ่งนั้นก็พุ่งออกมาจากรถเข็นส่งอาหารมันคือเด็กทารกคนเดิมตัวเล็กๆผิวสีม่วงๆคล้ำๆที่ทั้งตัวชุ่มไปด้วยมูกเลือดแล้วมันก็ไต่ขึ้นตัวของพี่ลีอย่างไวแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยพี่ลีบอกว่าเขาช็อกแล้วผีเด็กทารกก็เอาสายสะดือที่ยังติดตัวห้อยตามมานั่นแหละมาพันที่คอพี่ลีแล้วก็ดึงอย่างแรงมันถึงกับทำให้พี่ลีหายใจแทบจะไม่ออกดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงแต่มันโชคดีอย่างหนึ่งคือมือเขาไปคว้าปุ่มกดเรียกพยาบาลแล้วพี่ลีก็ฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าเขาก็ยังอยู่ในห้องสังเกตการณ์ที่เดิมเลยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและในตอนนั้นมันก็ตี 3 กว่าแล้วไม่ใช่ตอนเที่ยงอย่างที่พี่เขาเห็นในตอนแรกทีนี้มันก็ไม่ไหวเลยครับพี่ลีก็เลยบอกพี่เจนว่าจะกลับบ้านแล้วมันไม่ไหวแล้วนะแล้วพี่เจนก็ได้ขอคำปรึกษาเรื่องสำคัญกับพี่ลีเรื่องหนึ่งคือพี่เจนก็ฝันร้ายเหมือนกันคือโดนคล้ายๆกับที่พี่ลีโดนมาเลยเพราะหลังจากที่ทำแท้งครั้งที่2พี่เจนต้องนอนอยู่บ้านคนเดียวเพราะยังไงแล้วพี่ลีต้องออกไปทำงานถึง
2กะเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวในตอนน่ะพี่เจนยังเจ็บท้องอยู่ขยับตัวแทบไม่ได้เลยต้องนอนอยู่เฉยๆสักระยะแต่แล้ววันนั้นตอนที่พี่เจนกำลังหลับอยู่คือเธอบอกว่ามันเหมือนกับหูแว่วนะว่าได้ยินเสียงคนเขาคุยกันนะแต่ฟังไม่รู้เรื่องพี่เจนก็เลยลืมตาขึ้นพอเธอได้เห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเธอพี่เจนถึงกับดิ้นสุดชีวิตเลยแบบมันเจ็บท้องน้อยอย่างแสนสาหัสในทุกครั้งที่พี่เจนขยับตัวที่เธอต้องขยับเพราะว่าเธอต้องหนีผีทารกจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่มันมากันเต็มห้องไปหมดพี่เจนพยายามตะเกียกตะกายไปที่ตรงหน้าประตูห้องแต่แล้วมันก็มีคนเปิดประตูเข้ามาป้าแป๋วนั่นเองคือป้าเขาเป็นในหน้าหาคนแบบเย็บผ้าที่บ้านและป้าเขาจะเป็นคนเอาผ้ามาส่งพร้อมกับรับงานที่เสร็จกลับไปด้วยคือจังหวะนั้นป้าแป๋วแวะมาพอดีสิ่งที่ป้าแป๋วเห็นก็คือว่าพี่เจนกำลังคลานมาที่หน้าประตูเลือดออกที่ตัวพี่เจนเต็มไปหมดเลยแบบว่าลากมาเป็นทางตามเส้นทางที่พี่เจนคลานมาเลยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ดีตกใจคือป้าแป๋วจะเป็นร่างทรงด้วยนะพอได้คุยกับพี่เจนก็เลยแนะนำวิธีแก้ไขป้าแป๋วบอกว่าเคสแบบเนี้ยเจอมาเยอะแล้วง่ายมากต้องให้เจ้าพ่อบุเรดกลือพอผมได้ยินชื่อถึงกับเป็นเจ้าพ่อจากเขมรพี่ลีรีบบอกผมเลยแต่ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะน่านับถือสักเท่าไหร่นะพี่ลีบอกในตอนนั้นอะไรที่เป็นทางรอดทางช่วยได้ก็น่าจะลองดูเพราะตอนนั้นมันหมดหนทางจริงๆและหลังจากที่2คนปรึกษากันที่จะให้เจ้าพ่อบุเรดกลือช่วยเจ้าพ่อในร่างทรงของป้าแป๋วบอกว่าต้องให้ทั้งคู่มารับขันเพื่อได้ใช้บารมีของเจ้าพ่อช่วยเหลือในเรื่องนี้ทั้ง2คนก็เลยตกลงรับขันเจ้าพ่อมาซึ่งมันก็ได้ผลผ่านไป3 วันทั้งพี่ลีแล้วก็พี่เจนหลับสนิทไล่ผีเด็กมารบกวนแต่กลายเป็นว่าโดนเจ้าหนี้กับหมายสารมารบกวนแทนแล้วพี่ลีก็เลยตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีจนคิดได้ว่าจะหนีกลับบ้านนอกที่พิจิตรกลับไปอาศัยอยู่กับแม่สักพักแล้ววันเวลาของความสุขมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว1 เดือนผ่านไปมันไวมากแล้วอยู่ๆก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งวัย5 ขวบกว่าแล้วล่ะมาหาพี่ลีที่บ้านแม่เด็กหญิงคนนั้นชื่อจูนเป็นลูกของพี่ลีกับพี่โอภรรยาเก่าคนแรกคือพี่โอบอกว่าอยู่ๆน้องจูนก็บ่นบอกว่าอยากมาหาพ่อก็ไม่รู้ว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าพี่ลีกลับมาอยู่ที่บ้านแม่แล้วหลังจากนั้นน้องจูนก็บอกให้พี่โอแม่ของน้องเขาพามาหาพี่ลีบ่อยๆแต่ว่าในช่วงนั้นพี่ลีต้องออกไปทำงานในตัวเมืองแล้วก็พอจะได้เจอกับลูกบ้างและงานก็ไปไหนไกลก็คือมาเป็นนายท่ารถเมล์ในตลาดนั่นแหละส่วนพี่เจนก็ได้งานเป็นกระเป๋ารถที่เดียวกันกับพี่ลีนั่นแหละทำงานได้เพียงอาทิตย์กว่าๆมันก็มีเรื่องเข้ามาอีกและข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆด้วยในวันนั้นพี่ลีเขารู้สึกแปลกๆมันไม่สบายใจและหงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้จากนั้นช่วง4 โมงกว่ามีคนแถวบ้านขี่รถเครื่องมาบอกเรื่องหลายของน้องจูนคือน้องจูนจมน้ำหายไปที่ด้านหลังของบ้านแม่พี่ลีคือที่บ้านแม่ของพี่ลีเป็นบ้านเก่าอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วล่ะมีสวนมะม่วงเล็กๆอยู่ติดกับแม่น้ำพิจิตรเด็กในหมู่บ้านชอบไปโดดน้ำเล่นกันบ่อยๆโดยที่พี่ลีไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนปล่อยน้องจูนไปเล่นน้ำคนเดียวไปเองหรือว่าแอบไปพี่ลีทิ้งทุกอย่างรีบกลับบ้านทันทีแต่พอพี่ลีไปถึงเขาก็อุ้มร่างของน้องจูนที่ไม่มีลมหายใจขึ้นมาจากน้ำแล้วคือมันจุกอยู่ในอกที่มันไม่สามารถจะร้องไห้ออกมาได้พี่ลีบอกว่าเขาตรงไปอุ้มน้องจูนแล้วก็พูดว่าลูกหมูของป๋าลูกหมูของป๋าลูกหมูของป๋าพี่ลีกอดลูกแล้วก็ซุดลงกับพื้นเลยคือซุดลงไปตรงนั้นเลยซึ่งทำให้เขาเห็นรอยที่ข้อเท้าทั้งสองข้างมันเป็นแบบว่ามันเป็นรอยมือน้อยๆที่อยู่บริเวณนั้นแล้วก็ดูเหมือนกับว่ารอยนั้นจะเป็นรอยที่ดึงตัวน้องจูนให้จมลงไปขาดใจตายใต้น้ำทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านต่างก็เห็นเหมือนกันว่ามันเป็นรอยมือเล็กๆที่ดึงน้องจูนลงไปสู่ความตายพี่ลีบอกว่าตอนนั้นเขาสติหลุดไปแล้วทำอะไรไม่ถูกเลยพวกลุงนาต้องพยุงพี่ลีเข้าบ้านกันเลยแต่ว่าพอเปิดประตูบ้านเข้าไปพี่ลีก็บอกว่าเขาได้กลิ่นไหม้ที่มันแรงมากๆจนเขาสะดุ้งขึ้นมาเลยซึ่งมันลอยมาจากห้องที่พี่ลีกับพี่เจนอยู่พี่ลีบอกว่าเหมือนจะได้สติขึ้นมาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูในห้องปรากฏว่าตรงหิ้งพระที่พี่ลีกับพี่เจนตั้งขันบูชาเจ้าพ่อไว้มันไหม้เป็นตอนตะโกทั้งขันและก็พานรองด้วยแต่ว่ามันไม่มีรอยไฟไหม้ที่หิ้งพระหรือบริเวณรอบๆแม้แต่นิดเดียวและนั่นก็ทำให้พี่ลีกับเจนตัดสินใจที่จะกลับมากรุงเทพซึ่งตัวพี่ลี
ก็มาทำงานเป็นคอนวอยของที่บริษัทอีเวนท์ที่ผมอยู่นี่แหละและพอได้เจอกับพี่นัทและพอได้พูดคุยกันก็เลยรู้ว่าพี่ลีขับรถได้แล้วก็ชำนาญเส้นทางก็เลยบอกให้ไปเช่ารถมาช่วยกันขับรถส่งของตามงานอีเวนท์นี่แหละตอนที่ผมได้ฟังเรื่องเนี้ยผมเกิดความสงสัยว่าถ้ามันแรงขนาดที่ว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กต้องมาสังเวยชีวิตแล้วมันเกิดจากการทำของผีตัวไหนจากตัวที่มาจากการรับขันของเจ้าพ่อเขมรหรือว่าผีเด็กทารกที่ถูกทำแท้งหรือเปล่าอันเนี้ยถือว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงมากๆนะการที่พรากชีวิตผู้อื่นไปแทนที่จะไปจัดการกับคนที่ก่อเรื่องแต่ดันไปกระทำกับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีความผิดอะไรเลยและนั่นมันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันไปอีกแบบไม่จบไม่สิ้นแต่ในใจลึกๆเลยนะผมคิดว่าต้องเป็นผีทารกที่ถูกทำแท้งแน่ๆเพราะผมสัมผัสได้ถึงไอผีที่เกาะติดตามตัวพี่ลีมามันเป็นกลิ่นเนื้อเน่าๆแต่ว่ามันมาแบบอ่อนๆแล้วก็มาเป็นระยะเป็นช่วงๆคือให้พอได้รับรู้ว่ามันมีอยู่แล้วมันก็หายไปจากนั้นผมก็รีบพาพี่ลีไปหาอาจารย์ในตอนนั้นอาจารย์เพิ่งจะเสร็จจากการท่องพระเวทประจำวันพออาจารย์หันกลับมาเห็นผมกับพี่ลีอาจารย์ก็พูดขึ้นเลยว่าช่วยไม่ได้คือสั้นแต่ได้ใจความแต่ถึงยังไงผมก็ยังขอร้องให้อาจารย์ฟังเรื่องราวของพี่ลีให้จบก่อนซึ่งผมบอกก่อนซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอาจารย์ไม่ใช่ใจร้ายอยากจะให้เข้าใจว่าเรื่องการทำแท้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฆ่าคนหนึ่งเชียวนะครับซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนนั้นเองถ้าเขาตัดสินใจที่จะทำมันลงไปมันก็โหดหลายเกินมนุษย์ไปมากแล้วแต่อาจารย์ก็ยังให้โอกาสพี่ลีได้เล่าเรื่องเราซึ่งในตอนนั้นพี่นัทเขาไปรับพี่เจนที่บ้านเพื่อมาหาอาจารย์ด้วยกันหลังจากที่พี่ลีเขาได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นอาจารย์ถึงกับเครียดเลยคือต้องใช้เหตุผลต่างๆนานามาประกอบกันอย่างมากๆในการที่จะตัดสินใจช่วยเหลือในครั้งนี้จากนั้นพี่นัทก็พาพี่เจนมาถึงบ้านอาจารย์เพียงผมเห็นพี่เจนแวบเดียวเท่านั้นแหละก็มีภาพจำนวนมหาศาลเลยวิ่งเข้ามาในหัวผมจนแบบว่ามันปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลยถึงขั้นที่ว่าผมต้องเดินไปเพื่อไปซุดตัวลงนั่งที่โซฟาก่อนและต้องใช้เวลาในการประมวลผลภาพนั้นอยู่นานพอสมควรเพราะมันมีเรื่องราวรายละเอียดแบบเยอะมากๆและแล้วผมก็สรุปได้ว่าความจริงมันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าภาพมันเริ่มตั้งแต่สมัยพี่ลียังขับรถเมล์อยู่ที่พิจิตรมันทำให้ผมได้รู้ความจริงว่าน้องจูนลูกสาวที่มีกับพี่โอที่จริงแล้วเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของพี่ลีภาพมันฟ้องว่าพี่โอพูดง่ายๆคือมีชู้กับคนขับรถคนอื่นและนั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ลีเขาเลิกกับพี่โอแล้วก็ย้ายมาทำงานในกรุงเทพและการทำแท้งครั้งแรกความจริงที่พี่ลีไม่รู้คือว่าเด็กคนแรกที่ทำแท้งไปนั้นที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ลูกของพี่ลีแต่เป็นลูกของพี่เจนกับคนที่โรงงานที่พี่เจนทำงานอยู่นั่นแหละครับอะไรกันเนี่ยทำไมมันซับซ้อนกันขนาดนี้แต่เด็กคนที่สองที่พี่ลีกับพี่เจนทำแท้งไปเป็นลูกของพี่ลีจริงๆภาพมันเล่าเรื่องราวแบบอย่างละเอียดแบบชนิดว่าละเอียดมากๆจนผมเริ่มสับสนไปหมดแล้วพอพี่เจนเดินเข้ามาแล้วก็นั่งคุยกับอาจารย์พี่ลีแล้วก็พี่นัทผมก็ได้เหลือบไปเห็นร่างของสาวน้อยคนหนึ่งที่เปียกน้ำไปทางล่างจนน้ำมันหยดลงพื้นคือเธอมาในสภาพของเด็กหญิงวัย5 ขวบใส่เสื้อแขนสั้นสีชมพูกางเกงขาสั้นสีเขียวอ่อนผิวหนังขาวซีดไปทั้งตัวดวงตาสีขาวขุ่นไม่มีตาดำทั้งตัวเปียกน้ำตั้งแต่หัวจรดเท้ามายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านหยดน้ำจากตัวของเด็กมันเจิ่งนองเต็มหน้าบ้านแล้วอยู่ๆก็มีมือที่ยื่นออกมาจิกหัวเด็กหญิงคนนั้นแล้วก็กระชากอย่างแรงจนน้องคนนั้นปลิวตามแรงมือออกไปจากหน้าประตูบ้านและหายวับไปในชั่วพริบตาผมตกใจถึงกับสะดุ้งพรวดลุกขึ้นและรีบออกไปดูที่ประตูหน้าบ้านแต่ว่ามันไม่เห็นอะไรแล้วมันพบเพียงแต่ความว่างเปล่าเพียงเท่านั้นและอาจารย์ก็กวากมือเรียกผมให้กลับมานั่งข้างๆตรงที่เดิมและอาจารย์ก็ถามผมว่าเห็นอะไรมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจมากๆที่ต้องบอกพี่ลีว่าทั้งสองคนมีชู้จนมีลูกและอาจารย์ก็จ้องหน้าผมแบบเขม็งเลยจนในที่สุดผมก็ต้องเล่าเรื่องราวที่ผมเห็นให้ฟังพอพี่ลีได้ฟังถึงกับน้ำตาร่วงเลยเป็นใครเขาอดใจไม่ได้เหมือนกันและอาจารย์ก็พูดกันว่าถ้าจะให้ช่วยต้องทำตามที่อาจารย์บอกทุกอย่าง
ห้ามถามห้ามมีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นและที่สำคัญคือห้ามทำผิดสัญญาที่ได้ให้คำมั่นกับปู่เอาไว้ถ้าทำไม่ได้ก็คิดให้ดีๆก่อนแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอย่าหาว่าปู่ใจร้ายแล้วเงื่อนไขมันก็คือว่าหลังจากที่อาจารย์ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วพี่ลีต้องบวชคือต้องบวชอย่างน้อย3 พรรษาขึ้นไปส่วนพี่เจนก็ต้องไปบวชเป็นเนกขัมมะนานแค่ไหนนั้นไม่สามารถรู้ได้จนกว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นผู้มาบอกเองอันเนี้ยอาจารย์ไม่สามารถกำหนดได้จริงๆพี่ทั้งสองคนก็คิดกันอยู่นานพอควรแต่สุดท้ายแล้วพี่ลีก็ตัดสินใจตกลงตามเงื่อนไขที่อาจารย์ได้บอกมาส่วนพี่เจนก็ตกลงด้วยแต่สำหรับผมผมดูแล้วเหมือนกับว่าพี่เจนเหลือไปเห็นอะไรบางอย่างก่อนที่จะตกปากรับคำกับอาจารย์เพราะดูหน้าแล้วมันเต็มไปด้วยความกลัวก่อนที่จะลงไปนั่งหน้าแท่นปู่กับพี่ลีจุดธูปกล่าวคำให้สัญญาที่หน้าแท่นบูชาปู่จากนั้นอาจารย์ก็บอกให้พี่นัทเตรียมของใส่ย่ามเราจะออกเดินทางกันเลยคือแต่ว่าไปไหนครับอาจารย์ตอบว่าเราคงต้องไปเริ่มต้นที่บ้านเกิดของพี่ลีที่พิจิตรอันนี้ผมงงแบบถึงกับเข่าซุดเลยว่าเราต้องไปจริงๆเหรอยังไม่ทันที่ผมจะได้รับรู้ถึงเหตุผลอะไรเลยอาจารย์กับพี่ๆทั้งหลายก็ขึ้นรถกันไปเรียบร้อยแล้วเราต้องเดินทางกันถึง319 กิโล4 ชั่วโมงครึ่งกว่าเกือบ5 ชั่วโมงคือพวกเราไปถึงบ้านพี่ลีมันก็3 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มแล้วล่ะอย่างที่รู้ถนนแถวต่างจังหวัดมันมืดขนาดไหนยิ่งวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านมันเป็นถนนลูกลังที่มืดสนิทจริงๆแล้วทางมันก็ขรุขระพี่นั้นใช้ความเร็วไม่ได้เลยหลังจากที่เราผ่านความยากลำบากอยู่นานพอดูเราก็มาถึงบ้านแม่ของพี่ลีคือทั้งแม่ญาติพี่น้องต่างตกใจออกมาดูกันหมดเลยมาดูการมาของพวกเราทุกคนและอาจารย์ก็บอกให้พาไปดูจุดที่น้องจูนจมน้ำซึ่งพี่ลีก็พูดขึ้นว่าจุดตรงที่น้องจูนโดนดึงลงไปให้จมน้ำตายใช่ไหมครับและอาจารย์ก็พยักหน้าเพื่อเป็นการตอบรับว่าถูกต้องแล้วและที่ไปนะครับก็มีกันเพียง3 คนเท่านั้นมีผมมีอาจารย์แล้วก็พี่ลีส่วนพี่นัทกับพี่เจนอยู่ที่บ้านของแม่พี่ลีผมว่าคนไปน้อยๆประมาณนี้ก็ดีแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องมากันแค่นี้กำลังดีแต่ผู้ติดตามสิมากันทำไมเยอะแยะมากัน50-60 คนผมว่าเป็น100เลยนะคือแบบว่าค่อยๆทยอยเดินตามคณะของผมแบบห่างๆนะแต่มากันเรื่อยๆจากนั้นคณะของเราก็มาถึงยังจุดเกิดเหตุริมตลิ่งตรงที่พบศพของน้องโจรแล้วก็นำร่างของน้องขึ้นมาผมมองลงไปในแม่น้ำพิจิตรที่ตรงนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นน้ำวนเล็กๆเพราะผมเห็นเพียงแค่น้ำที่เป็นสีดำๆมันเป็นวงกลมๆในทุกครั้งที่มีกระแสน้ำแรงๆไหลผ่านแล้วอาจารย์ก็ให้ผมจุดธูปชุดแรก9 ดอกเอาไปปักไว้ในที่แจ้งริมตลิ่งและอีกชุดหนึ่ง36 ดอกเอาไปปักไว้ที่ใต้ต้นไม้ที่ต้นก้ามปูมันก็อยู่ตรงริมตลิ่งเหมือนกันจากนั้นอาจารย์ก็เริ่มร่ายพระเวทอันนี้ผมบอกขอเลยว่าดูเหมือนอาจารย์จะไหว้พระเวทเสียงดังนะแต่ผมเองไม่ได้ยินเสียงของอาจารย์เลยแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นมันมีร่างที่ตอนนั้นผมเห็นแต่เพียงว่ามันเป็นเงาดำๆค่อยๆคลานขึ้นมาจากตลิ่งมันเป็นร่างของผมว่าเป็นชายที่รูปร่างผอมมากๆแขนขาลีบแบนแต่ดูแล้วแข็งแรงเกินมนุษย์เพราะว่ามือขวาผมเห็นเลยว่าร่างดำๆลากเอาร่างของเด็กหญิงขึ้นมาจากน้ำด้วยอาจารย์บอกให้ผมเอากำยานมาแล้วก็ไล่พระเวทต่อก่อนที่จะไล่พระเวทอาจารย์ก็บอกให้ผมโปรยกำยานขึ้นเหนือหัวโปรยไปเรื่อยๆจนกว่าจะบอกให้หยุดโปรยกำยานไปทั่วเลยแป๊บหนึ่งมั้งอาจารย์ก็บอกให้ผมหยุดมันก็เลยทำให้ผมเห็นไอ้ร่างที่เป็นเงาดำๆได้อย่างชัดเจนร่างนั้นมันก็คือเปรตเลยที่มีสภาพผอมจนหนังหุ้มกระดูกที่ใบหน้ามันไม่มีดวงตามันเป็นแค่เบ้าตาที่ไม่มีลูกตาเลยผิวหนังที่แห้งจนติดกระดูกนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นแผลจากไฟไหม้คือมันไหม้จนแห้งตกสะเก็ดและการที่มันขึ้นมาจากน้ำมันทำให้ผมเห็นรอยแผลแบบเป็นร่องรอยไฟไหม้อย่างชัดเจนว่ารอยของแผลนั้นมันมีน้ำหนองค่อยๆไหลเยิ้มออกมาจากรอยแตกของแผลแต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่มันพามาด้วยมันก็คือเด็กห
หญิงคนที่ผมเห็นที่หน้าประตูบ้านอาจารย์ซึ่งพอพี่ลีได้เห็นเด็กหญิงคนนั้นน่ะพี่ลีก็ร้องออกมาเลยว่าน้องจูนแล้วผมก็ได้รับรู้ความจริงบางอย่างเพราะภาพมันเข้ามาในหัวผมอีกมันเป็นภาพชุดในยุคโบราณคือภาพที่ผมเห็นน่ะมันเป็นภาพการลุมทำร้ายของชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับพี่ลีเลยคือภาพต่อมายังคงเป็นภาพการลุมทำร้ายในแบบที่ทารุณกรรมโดยชายที่หน้าตาดูดีมีฐานะเป็นคนสั่งการแล้วภาพต่อมาก็คือชายคนที่หน้าเหมือนพี่ลีนั่นน่ะนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นและเขาค่อยๆฟื้นขึ้นแต่ว่าเขานั้นน่ะเดินไม่ได้แล้วเขาก็เลยค่อยๆคลานไปอย่างช้าๆแล้วภาพก็ตัดมาที่ชายหนุ่มคนเดิมเดินมาเจอเขาอีกแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นวันเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าภาพของคนที่หน้าเหมือนกับพี่ลียังคงมีคราบเลือดติดอยู่มันติดอยู่ตามตัวทั่วทั้งล่างเลยเต็มหน้าเต็มตาไปหมดแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็วิ่งตรงเข้ามาทำร้ายเขาอีกครั้งแต่ในครั้งเนี้ยชายคนที่ดูดีมีฐานะเขามีดาบอยู่ในมือด้วยเขาเดินเข้ามาอย่างช้าๆเงื้อดาบที่ถืออยู่ในมือจนสุดแขนแล้วก็ฟาดลงมาที่ล่างของชายที่หน้าตาเหมือนกับพี่ลีอย่างแรงแล้วก็กระหน่ำฟันล่างของชายคนนั้นที่หน้าตาเหมือนกับพี่ลีจนกระทั่งเลือดกระเซ็นเลอะเทอะตัวของชายผู้มีฐานะคนนั้นไปทั้งตัวและแล้วชายคนที่หน้าตาเหมือนกับพี่ลีก็ขาดใจตายตรงนั้นเลยซึ่งเรื่องนี้ผมได้มาประมวลความคิดตอนหลังแล้วนะครับเพราะในตอนนั้นผมต้องสนใจกับผีที่มันอยู่ตรงหน้าผมกับอาจารย์มากกว่ามันค่อยๆเดินขึ้นมาพร้อมกับลากน้องจูนขึ้นมาด้วยคือพี่ลีเห็นแล้วว่าใจมันแทบจะขาดใจได้ดูเหมือนกับว่าน้องจูนจะไร้สติเพราะไอ้ผีเปรตตัวนั้นมันเหวี่ยงร่างน้องจูนไปกองอยู่ข้างๆริมตลิ่งแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาหาอาจารย์เลยมืออันใหญ่โตที่มาพร้อมกับกรงเล็บที่ดำสนิทแล้วมันก็แหลมคมมากไอ้ผีเปรตตัวนั้นมันเหวี่ยงมือทั้งสองข้างมาอย่างแรงแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำร้ายอาจารย์แล้วก็ผมได้เพราะว่ามันไม่สามารถจะเหวี่ยงมือเข้ามาทำร้ายอะไรได้เลยดูเหมือนกับว่ามันจะติดกับอะไรบางอย่างผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นพลังงานบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวอาจารย์แล้วที่คอยปกป้องเราเอาไว้นั่นอาจจะเป็นผงกำยานของอาจารย์ที่ผมได้โปรยไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ในจังหวะที่ผีเปรตตัวนั้นเหวี่ยงมือทั้งสองข้างเข้ามาหาอาจารย์ก็ท่องพระเวทเสร็จเรียบร้อยและก็เป่าพระเวทออกไปในจังหวะนั้นเลยซึ่งลมพระเวทที่อาจารย์เป่าออกไปมันกลายเป็นไฟที่ลุกโชนขึ้นและพุ่งตรงไปยังร่างของผีเปรตตนนั้นมันโดนไฟพระเวทอย่างจังถึงกับกระเด็นออกไปกองอยู่กับพื้นเลยจากนั้นอาจารย์ก็บอกให้ผมเอาน้ำมนต์ออกมาแล้วก็เดินตามอาจารย์มาอาจารย์เดินตรงไปยังจุดที่ผีเปรตตนนั้นมันล้มลงจากนั้นอาจารย์ก็นั่งชันเข่าลงไปอยู่ที่บริเวณส่วนหัวของผีเปรตแล้วอาจารย์ก็พูดว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปเกิดเพราะว่าโดนทำลายร่างไปก่อนแต่ว่ายังไงเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ทำลายหรือพรากชีวิตของคนอื่นเพื่อเป็นการแก้แค้นคนที่ทำเจ้ามันเป็นการสร้างบาปสร้างกรรมผูกพันกันไปไม่รู้จักจบจากสิ้นเจ้าควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมปล่อยวางความทุกข์เริ่มต้นใหม่ด้วยการให้อภัยใช้ความเมตตาเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานที่เจ้าได้รับและมันก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญทำให้เจ้าหลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้เร็วขึ้นฉันขอเป็นคนที่ปลดปล่อยตัวเจ้านะผมเห็นแล้วว่าไอ้ผีเปรตตนนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีดวงตานะมันมีแค่โพรงโบลึกๆลงไปแต่ดูจากท่าทางอาการแล้วมันยังคงไม่สำนึกตอนนั้นอาจารย์ถือมีดหมออยู่ในมือเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วล่ะและอาจารย์ก็ไล่พระเวทเพียง4 คำเท่านั้นพร้อมกับเงื้อมือข้างขวาข้างที่ถือมีดหมออยู่นั่นแหละแล้วก็แทงลงมาอย่างแรงที่ตรงหน้าผากของผีเปรตตัวนั้นแทงลงมาพร้อมกับพระเวทคำสุดท้ายเสียงดังเปรี้ยมันดังขึ้นทั่วร่างของผีเปรตตัวนั้นอย่างลั่นเลยเหมือนกับว่ากระดูกมันแหลกไปทั้งล่างและอาจารย์ก็บอกให้ผมลาดน้ำมนต์ลงไปให้โดนตั้งแต่มีดหมอที่ปักอยู่กลางหน้าผากแล้วลากยาวไปจนถึงปลายเท้าพอน้ำมนต์หล่นลงไปโดนล่างผีเปรตตัวนั้นมันก็ระเหยกลับกลายเป็นไอลอยขึ้นมาแล้วร่างผีเปรตร่างนั้นมันก็สลายกลายเป็นผงเท่าฐานเพียงเท่านั้นจริงๆคือตอนที่อาจารย์สั่งให้ผมมาลาดน้ำมนต์อาจารย์ก็เดินไปยังร่างของน้องโจรที่ยังคงหมดสติเหมือนเดิมแต่ว่าร่างนั้นมันไม่ใช่กายเนื้อของน้องเขาจริงๆ
เพราะตอนน่ะผมเห็นเลยว่าน้องจูนลุกขึ้นมานั่งพับเพียบอยู่ตรงหน้าอาจารย์มันเป็นร่างที่โปร่งใสแล้วก็เรืองแสงด้วยจากนั้นก็ค่อยๆจางหายลอยขึ้นฟ้าไปอย่างสงบผมรีบเดินกลับไปหาอาจารย์กับพี่ลีเห็นพี่ลีนั่งลงนั่งแบบหมดสภาพแล้วก็ร้องไห้คงมีความสุขที่ได้เห็นลูกในวินาทีสุดท้ายที่ไปสบายพี่เขาพูดทิ้งท้ายว่าเขาได้แต่หวังว่าลูกสาวคงได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าและถ้าชาติหน้ามีจริงกลับมาเกิดเป็นพ่อลูกกันใหม่นะจ๊ะจากนั้นผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าตอนที่คณะของเรามากันเนี่ยชาวบ้านผู้สังเกตการณ์ตามมากันเป็นร้อยแต่ตอนนี้ไม่เห็นสักคนเลยนะพี่ลีบอกว่าเขาไปตั้งแต่วิแรกที่เห็นเงาดำๆของปีเปรตตัวนั้นละกรรมจริงๆพอเรากลับมาถึงบ้านแม่พี่ลีวิ่งเข้ามากอดพี่ลีแล้วก็ร้องไห้เพราะดีใจที่จะบวชให้แม่พี่น้องกับญาติที่กลับมาก่อนนั้นเนี่ยต่างคนต่างก็ดีใจที่จะได้มีงานบุญงานกุศลสักทีซึ่งในเรื่องเนี้ยพี่นัทเขาเป็นคนเล่าให้แม่ฟังจากนั้นแม่ก็จัดเตรียมทุกอย่างคือพร้อมบวชได้ในทุกวินาทีพวกเขาจะรู้บ้างไหมในระหว่างที่พี่นัทกับแม่กำลังวุ่นวายเรื่องการบวชผมกับอาจารย์ก็คงจะต้องวุ่นวายกันเรื่องผีอยู่แน่ๆเลยและที่ลืมไม่ได้คือพี่เจนต้องบวชเนกขมะหลังจากที่อาจารย์จัดการผีตัวนั้นเรียบร้อยไปแล้วด้วยซึ่งแม่ของพี่ลีก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแม่รู้จักวัดนี้เป็นอย่างดีเพราะเคยไปบวชเนกขมะมาแล้วอยู่พักหนึ่งนะซึ่งพี่ลีจะได้เลิกบวชในอีก2 วันข้างหน้าและในตอนนั้นผมว่าทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ต่างขอร้องให้อาจารย์อยู่ต่อเพื่อเป็นผู้ปลงผมนาคแต่อาจารย์กลับบอกว่าฉันขอตัวนะไม่ขออยู่แย่งบุญแม่ของลีหรอกนะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันต้องกลับบ้านเพราะยังมีเรื่องอื่นๆที่ยังต้องทำอีกเยอะแล้วก็เป็นห่วงแม่เขาด้วยแล้วในคืนนั้นอาจารย์ก็เดินทางกลับบ้านแต่พอหลังจากที่พี่ลีบวชไปแล้วบวชได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆมั้งก็มีเหตุอีกเพราะพี่เจนหลังจากที่บวชตามหลังพี่ลีไปได้2 วันคืออยู่เป็นเนกขมะได้ประมาณสัก3 วันก็หนีออกมาจากวัดกะว่าจะมาหาป้าที่กรุงเทพกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ว่ามันดันเกิดอุบัติเหตุซะก่อนมันเกิดอุบัติเหตุกับรถโดยสารคันที่พี่เจนนั่งมาคืออยู่ยางหลังมันก็ระเบิดพร้อมกันทั้ง2 เส้นเลยทำให้รถตกไหลทางกลิ้งไปหลายตลบจนทำให้พี่เจนกระแทกกระดูกสันหลังเคลื่อนมันก็ได้ทำให้พี่เจนเขาเป็นอัมพาตครึ่งล่างไปแต่มันยังไม่ได้จบเพียงเท่านั้นเพราะว่าตอนที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่อาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกมันก็กำเริบแบบเฉียบพลันทำให้พี่เจนขาดอากาศหายใจและก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าสาเหตุที่มันเกิดจริงๆมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอาจารย์ก็อธิบายให้ผมฟังว่าพี่ลีเขามีกรรมกับเปรตตนนั้นดังภาพที่เห็นในชาติก่อนเปรตตนนั้นเป็นคนให้คนมารุมทำร้ายพี่ลีถึง2 ครั้งจนกระทั่งตายมันก็เลยทำให้เกิดกรรมที่ผูกพันกันพี่ลีก็เลยมีส่วนเกี่ยวพันกับการทำแท้งเขาถึง2 ครั้งแล้วตัวที่จะมาเกิดก็คือเปรตตัวนั้นตัวเดิมเลยทั้ง2 ครั้งเลยส่วนกรณีน้องจูนเป็นกรรมใหม่ที่ผีเปรตตัวนั้นมันสร้างขึ้นไม่เกี่ยวกับพี่ลีและมันก็เป็นกรรมของน้องจูนเองส่วนเรื่องของพี่เจนมันไม่ใช่เรื่องของการผิดสัญญาแต่มันเป็นเรื่องของการโกงกรรมสิ่งที่เขาทำคือการฆ่าคนด้วยการทำแท้งแต่เขากับใช้สายดำในการที่จะหลีกเลี่ยงกรรมนั่นคือการโกงกรรมชัดๆเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรมาคุ้มครองเขาก็เลยหนีกฎแห่งกรรมไปไม่พ้นAugust Story Season 2 EP ที่97โกงกรรมในตอนขากลับผมใจหายแวบๆอยู่นิดหนึ่งคือผมเห็นอาจารย์ดูเพลียๆแล้วอาจารย์ก็มาพลอยหลับไปโดยที่นั่งอยู่ข้างๆผมนั่นแหละคือวันนี้ผมเห็นอาจารย์ต้องใช้พลังมากจริงๆและอาจารย์ก็ดูพูดน้อยๆแล้วก็ดูเครียดๆผมก็เลยไม่กลัวปล่อยให้อาจารย์ได้หลับไปโดยที่ผมไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรภายในใจของอาจารย์แต่แล้วอาจารย์มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นคืออยู่ดีอาจารย์ตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดว่าให้พวกใจร้ายฉันหิวข้าวจนเป็นลมเสร็จเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยยังไม่มีใครถามฉันสักคำเลยว่าหิวข้าวหรือเปล่า
โถความผิดผมเองผมก็ต้องรีบขอโทษอาจารย์แล้วก็ง้ออาจารย์ก่อนเดี๋ยวจะงอนกันไปใหญ่อะและพอดีกับว่าพี่นัทน่ะต้องเติมน้ำมันก็เลยกะว่าจะหาอะไรให้อาจารย์ลองท้องไปก่อนแกจะได้ไม่งอแงแต่แล้วสวรรค์ก็ทรงโปรดมันมีร้านข้างๆปั๊มที่ยังเปิดให้บริการอยู่ร้านนั้นมันก็คือต้มเลือดหมูสูตรโบราณคือตอนนั้นอ่ะมันก็ตีสี่คือใกล้เช้าแล้วล่ะต้มเลือดหมูสักชามกับข้าวสวยร้อนๆสักถ้วยมันคงดีอย่างแน่แท้และพวกผมกับพี่นัทพาอาจารย์เข้าไปนั่งในร้านกลิ่นครับกลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูมันหอมตลบอบอวนไปหมดกลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูมันหอมแบบว่ากลิ่นน้ำต้มกระดูกที่เป็นแบบน้ำใสอ่ะมันหอมกลิ่นพริกไทยกระตุ้นความอยากอาหารเข้าไปอีกผมกับอาจารย์ก็เลยสั่งต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่างพิเศษแต่พี่นัทนะชอบต้มเลือดหมูสูตรต้มยำเรารอกันไม่นานชามต้มเลือดหมูที่มันร้อนๆที่ควันมันฉุยขึ้นมาตามเส้นทางการเดินทางจากหน้าร้านมาจนถึงโต๊ะเราแล้วเราก็ได้พบกับความอลังการที่ตั้งอยู่ตรงหน้าของเราทั้ง3คน3ชามที่สั่งมาถือว่าเป็นชามที่ใหญ่พอสมควรที่มันบรรจุความอร่อยมาอย่างแน่นมันเริ่มต้นด้วยเลือดหมูชิ้นโตๆ3ชิ้นใหญ่ๆมันทั้งนุ่มทั้งเหนียวตามด้วยตับหมูที่ลวกสดๆแบบชามต่อชามเลยขอบอกเลยว่าเจ๊เขาลวกมาได้อย่างสุกแบบพอดีแบบทุกชิ้นคือว่ามันไม่แข็งแล้วมันก็ไม่เหลวแต่สิ่งที่สำคัญคือว่ามันชิ้นใหญ่มากๆแล้วก็ต่อด้วยไส้อ่อนที่สะอาดไร้กลิ่นคาวใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันมีแต่ความนุ่มแล้วก็เด้งเวลาที่เคี้ยวมันเด้งในปากเส้นจีที่มีขนาดใหญ่ชิ้นโตๆไร้กลิ่นใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะมันมีแต่ความกรอบนุ่มแล้วก็เหนียวเนื้อสัมผัสตอนเคี้ยวคือมันกรอบเด้งดีมากๆแต่ที่เด็ดสุดผมว่าน่าจะเป็นน้ำซุปนะเพราะว่ามันใส่พริกไทยดำแบบกลิ่นนั้นมันเข้ากับกลิ่นน้ำมันงาอย่างลงตัวเลยแต่ที่สำคัญที่ผมชอบมากคือเจ๊เขาใส่ผักมาด้วยผักที่ใส่มันเป็นยอดตำลึงอ่อนๆมันทำให้ผมอดนึกถึงตอนเด็กๆไม่ได้ตอนที่แม่ทำต้มจืดตำลึงให้กินอันนี้ผมบอกเลยนะว่าน้ำซุปเปล่าๆอันเนี้ยกินกับข้าวได้เลยไม่ต้องพูดอะไรมากผมรู้ตัวอีกทีตอนที่เงยหน้าขึ้นของผมที่สั่งมาต้มเลือดหมู1ข้าวเปล่า3หายวับไปกับตาส่วนอาจารย์ต้มเลือดหมู3ข้าวเปล่า1หายวับไปแต่ต้มเลือดหมูข้าวเปล่ายังกินไม่ถึงครึ่งเลยต้มเลือดหมู3ชามกินเข้าไปได้ยังไงออคัสสอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ